อสารัญจะสาระโตทิตวาสารัญจะอสราระโตผู้ใดเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระวิชชาสังคปูโคจเรผู้นั้นย่อมไม่พบสารธรรมชีวิตของเขาย่อมดำเนินไปผิดเป็นความคิดผิดความดำริผิดเพราะเห็นผิดย่อมกระทำผิดย่อมพูดผิดเพราะคิดผิดเห็นผิดตายไปย่อมไปสู่ที่ผิดคือผิดจากมนุษย์ผิดจากที่ดีไปสู่ทุกขติที่ไม่ดีมีนรกไปสู่การสัตว์จเป็นต้นส่วนผู้ใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระสารัญจะสาระโตทิสวาสารัญจะอสราระโตเตผู้ใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระผู้นั้นย่อมพบสาระธรรมสัมมาสังกัปโปปุจเจเรผู้นั้นย่อมมีความดำริถูกเพราะความเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิย่อมมีความดำริถูกมีการกระทำถูกมีความเพียรถูกมีการพูดถูกมีการเลี้ยงชีพถูกแล้วก็มีความเพียรถูกมีสติถูกมีสมาธิถูกมีญาณถูกมีความหลุดพ้นถูกเป็นสารธรรมฉะนั้นชีวิตของทุกคนมันมีสองอย่างคือสิ่งที่เป็นสาระและไม่เป็นสาระอะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่สาระหรือไม่เป็นแก่นพระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่าโลกธรรมทั้งแปดที่มีขันธ์ทั้งห้ามาอาศัยอยู่คือขันธ์ที่หนึ่งได้แก่รูปขันธ์ได้แก่กองแห่งรูปคือร่างกายของทุกคนที่ได้มานี่คือขันธ์ที่หนึ่งแต่ว่ากองแห่งดินน้ำลมไฟกองแห่งรูปคือร่างกายนั่นเองซึ่งมันไม่เที่ยงดินไม่เที่ยงน้ำไม่เที่ยงลมไม่เที่ยงไฟไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์จึงไม่มีสิ่งที่ควรจะไปยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเพราะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์นั่นเองขันธ์ที่สองก็คือความรู้สึกเรียกว่าเวทนาขันธ์กองแห่งความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยบ้างหรือว่าสุขเวทนาความรู้สึกสบายกายสบายใจทุกขเวทนาความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจและทุกขมสุขเวทนาความรู้สึกเฉยๆนี่เป็นกองที่สองเป็นขันธ์ที่สองที่ทุกชีวิตได้มาแล้วสุขก็ไม่เที่ยงที่เพราะมาเสดินน้ำลมไฟที่ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงเพราะมาเสดินน้ำลมไฟที่ไม่เที่ยงเฉยก็ไม่เที่ยงเพราะมาเสดินน้ำลมไฟที่ไม่เที่ยงจึงเป็นความไม่เที่ยงของขันธ์ทั้งสองขันธ์ขันธ์ที่สามเรียกว่ากองแห่งความจำหรือว่าสัญญาขันธ์ความจำมาใส่จิตที่ไม่เที่ยงความจำก็ไม่เที่ยงนี่คือกองที่สามกองที่สี่ได้เกิดสังขารขันธ์กองแห่งความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งความคิดก็ไม่เที่ยงเพราะอาศัยจิตที่ไม่เที่ยงกองที่ห้าเรียกวิญญาณขันธ์กองแห่งความรู้สึกนึกคิดหรือกองแห่งสิ่งที่รู้อารมณ์อาศัยตารู้ว่าจักขุวิญญาณเห็นรูปก็ไม่เที่ยงโสตวิญญาณอาศัยหูได้ยินเสียงก็ไม่เที่ยงได้ยินก็ไม่เที่ยงคานวิญญาณอาศัยจมูกรู้กลิ่นก็ไม่เที่ยงชิวหาวิญญาณรู้รสก็ไม่เที่ยงกายวิญญาณอาศัยกายรู้ความเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ไม่เที่ยงมโนวิญญาณอาศัยใจรู้อารมณ์ทั้งปวงก็ไม่เที่ยงฉะนั้นขันธ์ทั้งห้าหรือกองทั้งห้ากองนี้ที่มาอาศัยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ไม่เที่ยงมาอาศัยใจที่ไม่เที่ยงกองทั้งห้าก็เป็นของไม่เที่ยงสิ่งที่เรามองเห็นหยาบๆคือร่างกายซึ่งเป็นที่รวมของธาตุสี่หรือว่ามหาภูตรูปสี่คือดินน้ำลมไฟมีผมขนเล็บฟันหนังอาศัยพ่อแม่เป็นแดนเกิดอาศัยแม่มีฤดูแล้วก็มีสัตว์มาเกิดการได้ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าจึงเกิดขึ้นเพราะธาตุสี่ขันธ์ห้านี้เมื่อมาอาศัยคุณแม่ที่มาอยู่ในครรภ์ของแม่ถึง9 เดือน10 เดือนก็ต้องอาศัยอาหารที่แม่บริโภคเข้าไปแล้วก็ไหลไปสู่สายรกแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงร่างกายของทารกที่อยู่ในครรภ์อาศัยน้ำที่ดื่มเข้าไปก็กลายเป็นน้ำที่ดื่มอาศัยลมหายใจของแม่ก็เป็น
สายลมอาศัยความร้อนความเย็นในร่างกายของแม่ก็เป็นสายความเย็นร้อนเพราะจึงเป็นสายเลือดของแม่ซึ่งมันไม่เที่ยงจากอาหารอากาศจากน้ำจากความเย็นร้อนอ่อนแข็งและอารมณ์ที่มาอาศัยจิตปรุงแต่งนึกคิดฉะนั้นทำให้แม่ที่เจริญเติบโตมาก็ชื่อว่ามันเปลี่ยนแปลงไปทุกวินาทีจนทั้งมาโตเป็นออกมาจากท้องแม่ก็มาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มาแสวงหาสิ่งที่มันไม่เที่ยงอีกก็คือแสวงหาความรู้ได้ความรู้แล้วก็ไปแสวงหาเงินทองก็ได้ทรัพย์สมบัติได้ชีวิตสมบัติได้แสวงหายศก็เป็นยศสมบัติแล้วแสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงสมบัติแล้วก็มีวิชาสมบัติวิชาสมบัติซึ่งเราได้มาแล้วก็ได้เกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งการงานมีครอบครัวมีขันธ์ทั้งห้ามารวมกันอีก5 กองนี้ก็ไม่เที่ยงอยู่แล้วได้อีก5คือภรรยาหรือสามีหนึ่งก็เป็น10 กองแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เที่ยงสิ่งที่ไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ที่ไหนก็เลยได้ทุกข์มาเพิ่มทุกข์อีกนะถ้ามีลูกอีกสักคนก็เป็น15 ขันธ์มี2 มือก็เป็น20 ขันธ์20 กองแห่งทุกข์ถ้ามีพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายมารวมกันอีกเป็น40 กอง40 ทุกข์แล้วไปแบกเอาบ้านเรือนทรัพย์สมบัติเกียรติยศที่เสียงไว้อีกเพิ่มทุกข์เข้ามาในชีวิตไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เลยมีแต่เพิ่มความทุกข์เพิ่มความวิบัติเพิ่มความเสื่อมเพิ่มความฉิบหายเข้าไปอีกยิ่งไปยึดมั่นอีกก็เรียกว่าทุกข์ยกกำลัง2เพิ่มทุกข์2 ชั้นเข้าไปยึดมากกว่าทุกข์มากนะนี่คือภาวะที่ทุกคนทุกชีวิตได้มาซึ่งมันไม่มีแก่นไม่มีสาระอะไรเลยแท้ที่จริงแล้วเป็นของเสื่อมไปเป็นของสุดโทรมเป็นของแตกสลายอยู่กับชีวิตไม่ได้นานแม้แต่ลมหายใจที่ทุกคนได้มาก็ได้มาชั่วคราวแล้วก็ต้องหายใจออกอีกเอาคืนไปสู่โลกแล้วอะไรล่ะจะเป็นคำว่าเราที่แท้จริงอะไรจะเป็นคำว่าของเราที่แท้จริงฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงเรียนว่าสิ่งที่เราได้มาทุกคนนี้ก็คือได้สิ่งที่ไม่เที่ยงได้สิ่งที่เป็นทุกข์ได้สิ่งที่ไม่มีแก่นไม่มีสาระเพราะชีวิตขันธ์5ธาตุ4ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นไม่มีสาระอะไรเลยเป็นของโลกทั้งหมดเป็นของว่างเปล่าจากเราจากของเราแม้แต่จะว่าชีวิตก็เป็นชีวิตสมบัติก็เป็นชีวิตวิบัติทรัพย์ที่ได้มาก็ทรัพย์สมบัติก็เป็นทรัพย์วิบัติยศที่ได้มาก็ยศสมบัติก็เป็นยศวิบัติชื่อเสียงญาติที่ได้มาก็เป็นชื่อเสียงสมบัติญาติสมบัติเป็นญาติวิบัติยศชื่อเสียงวิบัติความรู้ที่ได้มาก็เป็นความรู้ที่วิบัติทั้งหมดนี่แหละคือความไม่มีแก่นไม่มีสาระของชีวิตที่ทุกคนได้มาไม่ต้องตายก็ตายทิ้งไว้กับโลกหมดเลยแล้วอะไรที่ได้ไปท่านบอกว่า4 คนหาม3 คนแห่1 คนนั่งแค่2 คนแก่ไป4 คนหามคือธาตุ4ดินน้ำลมไฟที่มันหามชีวิตของทุกคนไปอยู่เสมอ3 คนแห่ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีแก่นไม่มีสาระว่างเปล่าจากเราแห่ไปเรื่อยทุกวินาทีหายใจเข้าก็แห่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีเราหายใจออกก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีเราแห่ออกมาแห่เข้าแห่ออกแห่ทุกข์เข้าแห่ทุกข์ออกมาซึ่งมันเกิดดับอยู่ในชีวิตของเราทุกวินาทีเพราะฉะนั้น1 คนนั่งแค่ก็คือเจ้าใจมาใส่ธาตุ4ดินน้ำลมไฟอยู่มานั่งแค่อยู่นี่2 คนแก่ไปก็เลยตายไปแล้วก็เอาบุญเอาบาปตีตัวไปแล้วก็ไปไหนล่ะบาปมากๆหลงผิดมากๆก็ทำกรรมด้วยกายวาจาใจมากๆก็ตีตัวลงต่ำอบายภูมินรกเปรตสู่กายสัตว์เดรัจฉานนั่นคือชีวิตที่วิบัติทรัพย์ที่วิบัติยศที่วิบัติกรรมวิบัติคติที่ไปก็วิบัติเสื่อมจากความเป็นมนุษย์จากมนุษย์ลงสู่ที่ต่ำจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำมืดมาก็มืดต่อไปหรือสว่างมาก็มืดต่อไปเรียกว่าตโมตมะปรายโนโชติตโมปรายโนมืดมาสว่างไปมืดมาแล้วก็มืดไปอย่างนี้สว่างมามืดไปอย่างนี้แต่บุคคลผู้มีความเห็นผิดอย่างนี้แหละนะที่มืดมาแล้วมืดต่อไปแล้วสว่างแล้วมืดต่อไปอย่างนี้จะได้ไปสู่ทุกขติอย่างนี้จึงชื่อว่าโลกธรรมทั้ง8ที่ทุกคนกำลังแสวงหามาอยู่คือมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุขซึ่งเป็นธรรมคู่กับโลกมันก็วิบัติเหมือนกันมีลาภเสริมลาภมียศเสริมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เป็นของคู่กันไปเลยนี่คือโลกซึ่งเป็นสมบัติของโลก
คู่กับโลกอยู่กับโลกอยู่แค่นี้เองใครจะมาก็สิ่งนี้ก็มายินดียินร้ายแต่ถ้าจิตมันยินดีมันก็ต้องยินร้ายก็มีความยินดีเมื่อเสื่อมมันก็ยินร้ายเมื่อแหล่ร่างก็ยินดีเมื่อเสื่อมร่างก็ยินร้ายนี่ว่าลิงยอดเล่าร้อนเมื่อได้ยึดเกิดเยื่อยินเมื่อเสื่อมแล้วก็ยำแย่ยินดีก็ยินร้ายเมื่อมีสรรเสริญก็สู่สร้างมีนินทาก็เสริมสร้างยินดียินร้ายเมื่อมีสุขก็เสริมสร้างมีสุขทุกข์ก็โศกเศร้าก็ยินดียินร้ายมีแค่นี้เองที่เราได้ไปก็คือได้แค่นี้แล้วก็ไปอบายภูมิได้จึงไม่มีสาระเมื่อเห็นผิดความดำริก็ผิดดำริที่อะไรดำริที่จะเอาได้มาดำริเพื่อความพยาบาทดำริเพื่อความเบียดเบียนแน่นอนที่สุดมิจฉาสังกัปโปโคจเรความดำริผิดเป็นที่ดำเนินไปของจิตที่เห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่าเป็นสาระนี่เองนั้นสังขารร่างกายที่เราได้มาไม่มีสาระเลยที่เรายึดของเราได้ส่วนผู้ใดเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่าไม่มีสาระเห็นสิ่งที่เป็นสาระคือนิพพานเป็นแก่นเป็นสาระหรือว่าเป็นสาระจริงๆว่าเป็นแก่นจริงๆคือความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงจากความยึดมั่นในสิ่งที่มีสาระนี้แล้วผู้นั้นย่อมพบสาระธรรมความดำริถูกย่อมเป็นไปดำริถูกอะไรเพราะเห็นถูกเห็นว่าไม่เห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชั่วคราวตั้งอยู่ไม่นานไม่เที่ยงทนได้ยากว่างเปล่าจากตัวตนของเราเห็นถูกอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความที่ถูกชั้นพ้นโลกเรียกว่าโลกุตระสัมมาทิฏฐิเป็นมหากุศลที่ประกอบร่วมกับใจเรียกว่าสัมปยุตเกิดร่วมกับใจที่มีสติปัญญาชอบที่เห็นธรรมชาติแห่งชีวิตสังขารทั้งปวงว่าดินน้ำลมไฟซึ่งรวมเป็นรูปขันธ์กองแห่งรูปมันไม่เที่ยงเกิดดับอยู่นี่ลมเกิดดับน้ำเกิดดับไฟเกิดดับความคิดเกิดดับความสุขทุกข์เกิดดับความจำเกิดดับความคิดเกิดดับสิ่งที่รู้อารมณ์ก็เกิดดับอยู่นี้ไม่มีอะไรคงที่นอกจากความไม่คงที่ความไม่คงที่คือความไม่เที่ยงคือความเที่ยงแท้ที่แท้จริงในชีวิตนี่แหละคือสิ่งที่ดังยั่งยืนคือความไม่เที่ยงนั่นเองแต่ก็ไปยึดถือความไม่เที่ยงมาเป็นเราก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันไม่เที่ยงอยู่แล้วจะยึดเอาความไม่เที่ยงมาเป็นเราเป็นของเราก็ไม่ได้ย่อมวางสิ่งที่ไม่เที่ยงย่อมวางสิ่งที่เป็นทุกข์ย่อมวางสิ่งที่ไม่มีสาระมาเป็นคนเป็นสัตว์เสียไม่คิดเบียดเบียนแต่ละผู้อื่นเพราะมันไม่มีตนที่ต้องเบียดเบียนอีกแล้วไม่มีใครต้องไปเบียดเบียนอีกแล้วเพราะมันเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่มีสาระอะไรเลยเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่าไม่มีสาระเห็นสิ่งที่มีสาระคือสิ่งที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นอสังขตาคือพระนิพพานหรือวิสังขารที่ไม่เป็นสังขารที่ปรุงแต่งด้วยเหตุปัจจัยนั้นเป็นอสังขตาคือไม่ถูกอะไรก็ไปปรุงแต่งแล้วกิเลสตัณหาคือความโลภโกรธหลงอยากได้ความขัดเคืองความรุ่มหลงว่าเป็นเราเป็นเราความเที่ยงแท้เป็นสุขเป็นเราเป็นความยั่งยืนนั้นไม่มีเป็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากและไม่มีแก่ไม่มีสาระไม่มีคำว่าเราของเราอยู่ในสิ่งนั้นเลยนั่นเลยคือสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นถูกที่เป็นไปเพื่อพ้นจากธาตุสี่พ้นจากขันธ์ห้าเป็นขันธวิมุตติพ้นจากขันธ์พ้นจากกองแห่งรูปกองแห่งเวทนากองแห่งความจำกองแห่งความนึกคิดกองแห่งสิ่งที่รู้อารมณ์กองสิ่งนั้นไม่เป็นสักว่าทุกเกิดขึ้นทุกตั้งอยู่ทุกดับไปคิดเป็นอิสระจากความยึดมั่นความรุ่มหลงความมัวเมาความหมกมุ่นไม่ชอบอกชอบใจไม่ติดอกติดใจไม่เพลิดเพลินเห็นแต่ความเกิดขึ้นความเสื่อมไปของสรรพสิ่งทั้งปวงจิตวางธาตุวางขันธ์ไว้เป็นธาตุตามธรรมชาติขันธ์ตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่จากนั้นเองมีชีวิตอยากเป็นอิสรภาพจากธาตุจากขันธ์เหล่านั้นไม่ยึดมั่นถือมั่นอิสรภาพอย่างสิ้นเชิงก็จะเกิดขึ้นกับจิตใจเป็นอริยสาวกผู้มีปัญญาวิมุตติหลุดพ้นในปัญญาออกมานั่งดูยืนดูเดินดูเป็นผู้ไม่ประมาทในปัญญาอย่างนี้เรียกว่าปัญญาวิมุตติหลุดพ้นจากธาตุจากขันธ์ธาตุสี่ขันธ์ห้าอย่างนี้เป็นผู้ตามรักษาสัจจะความจริงแท้คือพระนิพพานที่เป็นสัจจะหนึ่งเดียวไม่มีอะไรที่เป็นความเที่ยงแท้ที่ว่านิพพานังอมตังธรรมังพระนิพพานเป็นอมตะธรรมที่ไม่มีวันตายไม่เคยตายเลยไม่ใช่เลิกเนบดายหรือความรักไม่มีวันตายไอ้นั่นมันตายได้เพราะรักปรารถนาอยากได้มาแต่ความปรารถนาอย่างนี้ที่เกิดขึ้นจากใจที่มีความเห็นถูกนี้จะไม่มีวันที่สูญเสียและได้เลยมันไม่มีคำว่าได้และไม่มีคำว่าเสียมีแต่ธรรมชาติในการปลดปล่อยทุกสิ่งสู่ความเป็นธาตุ
สู่ความเป็นขันธ์ตามธรรมชาติเป็นสิ่งไม่มีสาระว่างเปล่าจากสาระเหล่านี้ความดำริของจิตก็ดำเนินไปเมื่อนั้นสัมมาวาจาการพูดจาถูกต้องไม่พูดเท็จไม่ยุยงให้คนแตกแยกความสามัคคีกันการไม่พูดคำหยาบที่คนอื่นโกรธพูดแต่สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ก็เกิดขึ้นเป็นวจีบริสุทธิ์ที่แท้จริงเป็นคำพูดที่บริสุทธิ์และกายกรรมไม่ฆ่าใครไม่โกงไม่ลักไม่ยินดีในการช่อโกงในบุคคลอื่นประเทศชาติตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศแม้แต่โกงความรู้ของตัวเองก็โกงสิ่งที่ได้รู้ได้ยินมาไม่ประพฤติผิดในครอบครัวของผู้อื่นไม่ประพฤติผิดในการที่อยากได้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่การได้มาด้วยความบริสุทธิ์ของจิตที่มีปัญญาอย่างนี้เป็นผู้ไม่ที่จะเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นด้วยการเสพความมึนเมาหรือมึนเมาเมาในอารมณ์ทั้งปวงเมาลาภเมายศเมาชีวิตเมาความเป็นหนุ่มสาวเมาทรัพย์สมบัติเมายศสมบัติอย่างนั้นละความเมาเหล่านี้ได้เป็นผู้มีกายกรรมจิตสุจริตมีวิธีการสุจริตมีเลี้ยงชีวิตที่สุจริตไม่ค้าขายอาวุธไม่ค้าขายมนุษย์ไม่ค้าขายสิ่งที่มีชีวิตไม่ค้าขายสิ่งเสพติดของมนุษย์เพราะมีจิตบริสุทธิ์ปลอดภัยปลอดโปร่งจากเครื่องข้องทั้งปวงมีความเพียรชอบไม่เพียรเพื่อเอาบาปอกุศลเข้ามาเพียรเพื่อละบาปอกุศลเพียรเพื่อเจริญกุศลเพียรเพื่อละบาปที่เกิดขึ้นแล้วเพียรเพื่อรักษากุศลธรรมคือความว่างเย็นที่เกิดขึ้นแล้วให้มีความพอกพูนเต็มเปี่ยมอยู่ในใจเสมอเป็นสัมมาวิมัตติความเพียรเชื่อไว้ไร้เอฟฟอร์ตเป็นผู้มีสัมมาสติระลึกถูกคือเห็นกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นของว่างเปล่าจากตัวตนไม่มีคนสัตว์เห็นเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยที่เกิดขึ้นเป็นของไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ว่างจากตนเห็นจิตในจิตโดยความเป็นสักว่าธาตุรู้เห็นธรรมทั้งปวงคือรูปธรรมนามธรรมขันธ์ทั้งห้าธาตุทั้งสี่อริยสัจ12เวทนาทั้ง18,108ทั้งปวงเป็นคนไม่ใช่คนสัตว์ว่างจากตนได้เห็นธรรมในธรรมอย่างนี้แล้วเป็นผู้มีสัมมาสมาธิมีความตึกตรองมีปิติความเบาอกเบาใจมีความสุขกายสุขใจมีความสงบจิตตั้งมันเป็นเอกคตาเป็นหนึ่งเดียวบรรลุปฐมฌานที่พระเจ้ากล่าวว่านี่เป็นผู้อยู่สุขในปัจจุบันบรรลุทุติยฌานฌานที่สองไม่มีวิตกตรึกไม่มีวิจารตรองมีแต่ปิติความเบาอกเบาใจมีจิตสงบตั้งมันเป็นสมาธิประกอบด้วยเบกขาวางเฉยอยู่หรือเป็นผู้ไม่มีวิตกวิจารไม่มีปิติแล้วพอละความเบาอกเบาใจแสดงเห็นว่าอันนี้มันไม่เที่ยงเป็นผู้อยู่สุขในปัจจุบันสุขทั้งกายทั้งใจเอิบอาบซึมซับเหมือนกอบัวที่อยู่ในน้ำมีความซึมซับเอิบอาบไปด้วยปีเอาไปด้วยความสุขหล่อเลี้ยงกายจิตอยู่อย่างนี้เป็นผู้อยู่สุขในปัจจุบันที่พระเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นผู้อยู่สุขในชาตินี้ได้อย่างแน่นอนเป็นผู้ละทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งความดีใจเสียใจในการเกิดมีสติบริสุทธิ์อุเบกขาวางเป็นกลางอยู่ในทุกขณะลมหายใจสงบระงับเป็นผู้สงบระงับกายสังขารนี้เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิที่ประกอบอยู่ในอริมัคคือประกอบไปด้วยองค์8ประการมีสัมมาญาณการอย่างรู้ซึ่งธรรมชาติทั้งปวงอย่างแท้จริงอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นมีสัมมาวิมุตติหลุดพ้นชอบไม่ยึดติดในสิ่งอื่นแม้ในนิพพานที่ได้เห็นแล้วละความเพลิดเพลินพอใจละความติดอกติดใจละความชอบอกชอบใจความลุ่มหลงในธาตุสี่ขันธ์ห้าในโลกธรรมทั้ง8ออกไปจากจิตได้อย่างสิ้นเชิงผู้นั้นจึงชื่อว่าอยู่ในโลกอย่างไม่แบบโลกให้นักอกตื่นใจได้พบแก่นพบสาระของชีวิตอย่างแท้จริงจึงไปได้ชื่อว่าเป็นไทยเป็นชาวไทยที่ไม่ถึงไม่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเป็นไทยล้วนๆว่าอิสระภาพจากกิเลสตัณหาเครื่องครอบเครื่องร้อยรัดอยู่กับโลกอย่างไม่แบบโลกอยู่กับโลกอย่างไม่ยึดโลกไม่ให้หนักอกหนักใจอยู่กับญาติอย่างไม่ยึดญาติอยู่กับยศยังไม่มีความเลื่อนในยศและเสื่อมยศและไม่มีความร้อนอยู่กับลาภไม่มีความหลีกโลดและไม่เสื่อมเมื่อเสื่อมลาภก็ไม่ร้อนเป็นผู้สงบสงัดอยู่นี้อยู่กับยศไม่มีความเยื่อหยิ่งเมื่อเสื่อมยศก็ไม่ยำแย่มีจิตสงบสงัดอย่างนี้
อยู่กับสรรเสริญก็ไม่สู้สายอยู่กับยินทาก็ไม่ซบเซาเพราะเห็นว่าเป็นเพียงธรรมะของโลกวางใจสงบสงัดได้อยู่กับสุขก็ไม่ซุ่มซ่ามเวลามีทุกข์ก็ไม่โศกเศร้าเวรสุขทุกข์เป็นของโลกไม่เที่ยงไม่เที่ยงยั่งยืนผู้นั้นชั่วอยู่ในโลกทำทั้งแปดยังไม่แปดโลกไม่หนักอกหนักใจจึงชื่อว่าพ้นจากโลกนี้ทิ้งโลกุตรธรรมนี่เป็นแก่นเป็นสาระคือพระนิพพานเป็นที่สุดแห่งโลกเป็นที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันเช่นวันนี้ที่ญาติโยมได้มีโอกาสมาทำบุญเนื่องในวันอาทิตย์เป็นวันหยุดและก็เป็นวันที่ข้าพเจ้าได้มาเลือกตั้งสสอันที่จะมาดำเนินชีวิตเป็นผู้นำทางสังคมปกครองประเทศก็ขอให้ทุกคนจงใช้สิทธิให้สมบูรณ์แบบตามกฎหมายที่ได้อยู่อาศัยมาแล้วก็เป็นผู้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในการเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่าไม่มีสาระเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระเสียแล้วจะได้พบสาระคือแก่นของชีวิตแท้จริงคือความสุขที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสุขในยิ่งกว่าความสุขไม่มีนิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุญญ์พระนิพพานเป็นความว่างจากกิเลสตัณหาจากความสุขความทุกข์จากโลกธรรมทั้งแปดได้อย่างแท้จริงมันจะทำให้ชีวิตพบกับความแก่นสาระของชีวิตสูงสุดคือพระนิพพานจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านเถิดอิมินาปิณฑปาเทนะรัตนตยังปูเชมิข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยด้วยอาหารบิณฑบาตนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเมืองน้ำที่เต็มยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใดทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวยควรยินดีความจันไรทั้งปวงจงบำราดไปโรคทั้งปวงของท่านจงหายอันตรายอย่ามีแก่ท่านท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิดสิสังกลังยังจะมีสิ่งเหล่านี้เป็นสัพพะธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดสิ่งเหล่านี้คืออาหารบิณฑบาตและบุคคลผู้บริโภคอาหารบิณฑบาตนั้นเป็นสัพพะธาตุตามธรรมชาติมิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนมิได้เป็นชีวะเป็นบุคคลว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนก็อาหารบิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมครั้นมาถูกเข้ากับกายเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน